นี่ฮะวันนี้เป็นงานมารีวิวงานปูกระเบื้องนะครับอันนี้ของบริษัทผมเองแล้วกันนะครับที่อื่นทำยังไงผมไม่รู้แต่ผมทำวิธีนี้นะนี่ที่เห็นเป็นเส้นๆนี่คือเขาเรียกคันนะครับจับคันไว้เป็นคันทำระดับทั่วทั้งผืนเลยนะทำระดับไว้เพื่อที่จะปูกระเบื้องนะครับการเตรียมพื้นผิวเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นใช้มอต้าเทนะครับมอต้าก็คือปูนผสมกับทรายนะครับเขาเรียกมอต้านะครับถ้าเกิดปูนทรายหินเขาจะเรียกว่าคอนกรีตนะครับทีนี้เราเทมอต้าเสร็จปรับพื้นให้ได้เลยให้ได้ระดับเป๊ะเลยนะครับแล้วทีนี้เราปูกระเบื้องปูยังไงให้ไม่ให้ร่อนอย่างนี้แหละพื้นเท่ากันแล้วนะครับเรียบเท่ากันแล้วทั่วทั้งผืนแล้วทีนี้การปูกระเบื้องของเราจะใช้ปูนกาวนะครับปูนกาวแล้วใช้เกียงหวีรีดทั้งผืนเลยทั้งกระเบื้องนะครับปูเต็มเราจะไม่ได้ปูแบบซาลาเปานะเราจะปูแบบตัวเนี้ยนะครับโอกาสร่อนน้อยมากนะครับโอกาสร่อนมันจะน้อยมากนะครับแล้วก็ได้งานที่คุณภาพที่ดีนะครับเนี่ยพื้นเนี่ยเราจะปรับเรียบไปเลยนะครับปรับเรียบให้หมดนะครับแล้วก็ขั้นตอนสำคัญก็คือการหาฉากนะครับเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีสำคัญเยอะนะครับพวกเลเซอร์หาฉากหาแนวนะทั่วทั้งอาคารนะครับการปรับแก้ช่องต่างๆนะครับงานปรับแก้ช่องต่างๆว่าให้มันมีช่องข้อผิดพลาดน้อยที่สุดก็คือหาแนวทั่วทั้งผืนให้ได้เสร็จปุ๊บมีเศษตรงไหนทดเศษตรงนี้สำคัญนะเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับถ้าปูไปแล้วมีเศษสมมุติว่าเราเริ่มจากฝั่งนู้นนะครับแล้วปูมาเนี่ยมีเศษอยู่3 เซนอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอานะครับเราต้องจัดใหม่จัดยังไงก็ได้เช่นปึ๊บไปทิ้งเศษไว้2 ฝั่งให้มันเป็นเศษใหญ่ซะนะครับเราต้องรู้ขนาดของกระเบื้องตัวเนี้ยกระเบื้อง60 เซนหรือแกนโต้นะครับเราก็จะแบ่งรู้แล้วว่า60 เซนแล้วปูเราจะคำนวณได้เลยว่าปูไปซ้ายขวาเนี่ยตกเศษอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเทคนิคของแต่ละคนแล้วว่าจะอะไรยังไงในงานก่อสร้างทุกโครงสร้างนะครับไม่มีที่ไหนเป๊ะผมบอกได้เลยนะฮะไม่มีที่ไหนเป๊ะแต่จะทำยังไงให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดผิดพลาดน้อยที่สุดในที่นี้หมายถึงเราต้องก็สมมติว่าเราก่อเสร็จมาแล้วเรามาปูกระเบื้องงานปูกระเบื้องเนี่ยเช่นหัวตึกท้ายตึกเนี่ยต่างกันที่5 เซนนะครับเราจะปรับองศาการหาฉากยังไงให้ขยับได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยจนเขาเรียกว่ามองไม่ออกว่ามันขนาดมันเพี้ยนต่างกันนะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเราจะใช้วิธีนี้นะครับแล้วก็ภายในห้องเนี่ยเทคนิคที่สำคัญก็คือเวลาเราปูไปในห้องช่างบางคนนะครับบางท่านเนี่ยใช้การหาลายให้มันตรงเข้าไปในห้องนะครับแต่ของผมเนี่ยผมหาลายจากในห้องนะครับหาลายห้องใครห้องมันจะได้กระเบื้องที่ไม่ตกเศษแบบแปลกๆนะครับสมมติว่าเนี่ยปูมาตามลายเลเซอร์มานะครับลายเลเซอร์ซึ่งมันจะคำนวณไม่ได้หรอกว่าไอ้ข้างนอกเนี่ยเศษเต็มแผ่นสวยแต่พอเวลาถ้าเกิดเอาร่องตรงกันร่องกระเบื้องตรงกันอาจจะมาตกเศษ20 เซนอะไรเงี้ยเราก็ไม่เอานะครับเพราะว่าหลักการของการปูกระเบื้องเนี่ยคือเปิดเข้ามาให้เจอแผ่นเต็มสวยๆไอ้เศษเนี่ยเอาไปหลบไว้เศษเนี่ยเอาไปหลบไว้นะครับหลักการปูกระเบื้องจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับงานทางการก่อสร้างเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็เทคนิคการปูหลังนี้เป็นอีกหลังนึงนะครับในโครงการของผมนะครับงานก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างของผมนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคทุกอย่างเลยแต่ว่าจะทำกันหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะครับสำหรับของเราทำบ้านเราทำนะครับผมไม่รู้ที่ไหนทำยังไงแต่ผมทำแบบนี้นะครับปูแบบนี้ทำแบบนี้ที่สำคัญคือในลายกระเบื้องนะครับสำหรับเจ้าของบ้านนะครับในลายกระเบื้องเนี่ยหลังแผ่นกระเบื้องต้องดูเอากระเบื้องมาเอากระเบื้องมาดูดึงกระเบื้องมาช่างบุญเอากระเบื้องมาที่สว่างหน่อยในกระเบื้องเนี่ยหลังกระเบื้องเนี่ยมันจะมีของมันนะครับจะมีลูกศรบอกของมันนี่เดินทางสว่างนะเพราะว่าผมเห็นเป็นใครอยากสร้างบ้านดูคลิปผมไปเรื่อยๆนะสร้างบ้านเองได้เลยนะครับเนี่ยทางกระเบื้องเนี่ยเนี่ยดูนี่นี่ลูกศรนะเวลาเราปูนะเนี่ยอย่างนี้เวลาเราปูเนี่ยเราให้หันหัวไปทางเดียวกันนะลูกศรไปทางเดียวกันนะอย่าปูสเปะสปะนะครับ
มีผลยังไงคือลายอย่างแรกลวดลายมันก็จะไม่ขัดตานะครับลายมันแรนดอมก็จริงลายคือมันแผ่นแต่ละแผ่นมันไม่เหมือนกันก็จริงแต่ว่าเขาทำมาแล้วถ้าปูไปทางนี้ก็ปูไปทางเดียวกันนะครับการขยับตัวการขยื่นตัวของกระเบื้องก็จะเขาเรียกว่าน้อยนะครับขยายในทางเดียวกันแล้วลายทางเดียวกันสวยๆงามๆนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นอาคาร3ชั้นนะครับเริ่มปูกระเบื้องก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้แจ่มแวบเลยครับเนี่ยฮะแล้วก็ใช้กระเบื้องปูนกาวเนี่ยประมาณเซนเดียวนะครับปูนกาวเซนเดียวในการปูนะครับปูนกาวใช้เซนเดียวแล้วก็ทีนี้โอกาสล่อนไม่น้อยมากฮะโอกาสที่จะล่อนประมาณ4-5 มิลนะครับปาดไปใช้เกียงหวีปาดนะครับระบบนี้ใครก็ว่าเราไม่ได้แล้วทีนี้นะครับเพราะเราก็ชัวร์ในวิธีของเรานะครับเดี๋ยวติดตามชมผมไปด้วยนะครับฝากด้วยนะครับช่องเบียร์กันเองครับ YouTube ช่องเบียร์กันเองนะครับงานก่อสร้างครับขอบคุณครับให้ละกันนะครับการคำนวณเศษอันนี้ห้องโถงนะครับห้องโถงเราจะวัดจากผนังนี้นะฮะอันนี้ผมมีเลเซอร์วัดระยะนะครับวัดละนี่ฮะตกอยู่ที่6 เมตร 15 6 เมตร 15ก็คือเท่ากับ10 แผ่นใช่ไหม10 แผ่นกับ 0.15 แผ่น 0.15 แผ่นเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็ต้องกดเครื่องคิดเลข0.15แล้วผมถือมือเดียวอ่ะถ่ายจับถือกล้องให้ผมหน่อยโอเคถ่ายมาทางผมก็ได้ครับจะได้เห็นผมบ้างครับ 0.15 แผ่นใช่ไหมฮะ 0.15 คูณกับ60เท่ากับ9 เซนถ้าเกิดตรงเนี้ยเหลือเศษ9 เซนมันก็จะไม่ค่อยสวยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดมันตกเศษ9 เซนตรงเนี้ยมันสวยไหม9 เซนนี่ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าเช่นนี้นะถ้าเราดูเอาผนังด้านนี้เป็นหลักนะครับอันนี้14 เมตร 36นะครับ14 เมตร 36 14.36 หารด้วย 0.6 นะครับเท่ากับ23 แผ่นเกือบ24 แผ่นนะครับเกือบ24 แผ่นถ้าเกิดอย่างนี้เต็มได้เพราะว่าไปตัดตรงนู้นออกนิดนึงในการคำนวณเอามัน23 แผ่น23 แผ่นกว่า24ก็คือว่าเราตัดเศษทิ้งมันไม่ถึง24 แผ่นนี่จะโอเคนะครับโดยที่เศษตรงนี้10 เซนนะครับด้านจากซ้ายไปขวาด้านจากซ้ายไปขวาจากซ้ายไปขวานี่มันจะอ้างมาจากไหนครับ9 เมตร 45 9.45 หารด้วย 0.6 นะครับ 9.45 เมตรหารด้วย 0.6 60 เซนนะครับได้15 แผ่นเกือบ16 แผ่นนะครับอย่างเงี้ยแสดงว่ามีเศษใหญ่แน่นอนนะครับเราก็จะเอาเศษเต็มฝั่งเนี้ยแล้วไปเศษใหญ่ฝั่งนู้น 0.75 15.75 0.75 คูณ 0.6 นะครับเดี๋ยววิธีการคำนวณเนี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าจะเอายังไงกับเครื่องเลขนะครับคูณ 0.6 เท่ากับ45 เซนจะเหลือตรงนู้นนะครับ45 เซนติเมตรนะครับกระเบื้องแผ่น60จะเหลือ45 เซนถือว่าเศษใหญ่ถือว่าโอเคนะครับตรงนี้โอเคแล้วไอ้ส่วนนี้เราจะบังคับไม่ได้นะครับตรงนี้เราจะบังคับไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไปบังคับตรงนี้เดี๋ยวตรงอื่นเพี้ยนหมดเราต้องเอาหน้าตรงนี้ถ้าเกิดจะจำเป็นต้องเหลือเศษเล็กก็ต้องเหลือนะครับเราจะไม่เอาขยับตรงนี้เพื่อไปให้เศษตรงนี้เหลือใหญ่ๆแล้วตรงนี้เหลือเศษเล็กๆไม่เอาหรือคนมีคลิปอะไรที่เรียกมีโปรแกรมนะครับเขาก็จะเห็นลายตัวเรื่องแต่ว่าหน้างานของเราเนี่ยเราไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นเพราะเวลากว่าจะไปออกแบบเขียนลวดลายอะไรมาเนี่ยมันเพราะกระเบื้องเนี่ยมันแล้วแต่ด้วยหน้างานจะทำขนาดเท่าไหร่ได้แบบเขียนเท่าไหร่หน้างานอาจจะคาดเคลื่อนกัน5 เซน 6 เซนอะไรมันคือเรื่องปกติของงานโครงสร้างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับแก้ตรงนี้แต่ถ้าเกิดมันตกเศษแล้วเหลือหน้าบันไดเนี่ยเหลือแค่เศษนิดๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมอาจจะมาไล่อย่างเงี้ยให้เป็นหน้าเต็มบันไดซะเหลือเศษหรือเศษใหญ่นะครับถ้าเกิดเศษเหลือตรงเนี้ยตรงบันไดเนี่ยก็เหลือเศษบันไดสัก5 เซน 6 เซนเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ได้ถ้าเกิดผมไล่จากตรงนู้นข้างบนถ้าผมไล่จากขนาดนี้นะขนาดเนี้ยนะถ้าผมไล่จากขนาดเนี้ยมาถึงเนี่ยจากเต็มจากฝั่งนู้นนะครับมาถึงตรงเนี้ยได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะดูเดี๋ยวผมลองวัดดูเลยโอเคได้6 เมตร 37นะครับ6 เมตร 37นะครับหารด้วย 0.6 คือ60 เซน
ครับได้10แผ่นกับ0.6 แผ่น0.6คูณเท่ากับไม่ใช่60 เซน60 เซนคูณ 0.6 แผ่นนะครับเท่ากับ36 เซนอย่างตรงนี้เหลือเศษ36 เซนถือว่าเป็นเศษใหญ่คือจบนะครับจบแต่ถ้าเกิดเราจะมาเต็มตรงนี้มันจะไปเหลือเศษตรงนู้น36 เซนซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับมันไม่ค่อยสวยแต่ตรงนู้นน่ะผมจะมีเทคนิคอย่างนึงบอกถ้าเราเอาเองเนี่ยมันมีเทคนิคหลายๆอย่างนะตรงนี้แต่ตรงนี้ถ้าเนี่ยนี่ฮะวงกบเราเนี่ยมันจะกว้างประมาณ10 เซนนะครับ10 เซนถ้าผมจะปูกระเบื้องจากเนี่ยไปถึงนู่นเนี่ยมันจะเป็นขอบกระเบื้องอย่างนี้นะครับขอบกระเบื้องตามแนวนี้แต่เมื่อไหร่ที่ประตูเนี่ยประตูตัวนี้มันเปิดด้านในนะเปิดเข้าในผมก็จะเขาเรียกว่าขยับมาเนี่ยประตูมันประมาณนิ้วสองก็ประมาณนิ้ว2 ถึงนะครับประมาณ2 เซนวิธีจบงานของผมนะสมมติว่ากระเบื้องมาเนี่ยแต่ละห้องเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอาลายตรงกันอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดจะลายตรงกันหมดบางทีในห้องเนี่ยแม่ขยับนิดนึงเป็นเศษตรงนู้นเศษตรงนี้เราจะให้สัมพันธ์กันน้อยมากนะครับเดี๋ยวไปเจอตกเศษ3 เซน 4 เซนวิธีแก้ไขที่จบที่สุดคือห้องใครห้องมันถึงแม้กระเบื้องจะลายเดียวกันก็แล้วแต่นะครับนำไปใช้ได้เลยคือนี่ประตูนะครับเปิดด้านในนี่ประตูจะหนาประมาณเนี้ย2 เซนถึง3 เซน2 เซนครึ่งตีซะ2 เซนครึ่งนะครับวงกบ10 เซนนะครับวงกบ10 เซนนะครับประตูนิ้ว2 หุนนิ้ว2 หุนก็อยู่ที่3 เซน3 เซนนิด3 เซนครึ่ง3 เซนครึ่งประตูอยู่ที่3 เซนครึ่งแล้วเอารอยต่อกระเบื้องเนี่ยให้มันอยู่ตรงนี้เริ่มจากตรงนี้รอยต่อกระเบื้องนะครับเนี่ยปูจากตรงนี้ไปเลยปูจากตรงนี้ไปหาผนังฝั่งนู้นซึ่งเราคำนวณแล้วว่าเศษตรงนู้นเหลือใหญ่แน่นอนนะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นเศษจะใหญ่ขึ้นก็สวยกว่าเดิมนะครับโดยรอยต่อของประตูเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับต่ออยู่ตรงนี้นะครับต่องานอยู่ตรงนี้แล้วก็เปิดด้านในแล้วเวลาในห้องเราจะมาเริ่มเซตจากตรงนี้นะครับผนังด้านนี้เวลาเราเดินเข้ามานะครับเดินเข้ามาปุ๊บจะเห็นแผ่นเต็มหมดเลยแล้วไปตกเศษตรงนู้นอย่างเช่นตัวนี้กว้างเท่าไหร่กว้างที่4 เมตร 67นะครับ4 เมตร 67 4.67 หาร60 เซนนะครับได้7 แผ่นเกือบ8 แผ่นโอเคแสดงว่าเนื้อเศษตรงนู้นใหญ่มากนะครับเนื้อเศษตรงนู้นใหญ่มากเศษมาดูหน้าห้องน้ำนะครับถ้าในห้องนี้ถ้าเกิดปูเสร็จแล้วเอาเต็มจากตรงนี้จริงแต่เหลือเศษหน้าห้องน้ำ3 เซน 4 เซนถ้าเกิดมันพื้นที่เล็กๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดอันเนี้ย 2.08 เมตร2.08 เนี่ยอันนี้เหลือเศษเกือบครึ่งแผ่นเลย3 เมตร 3 แผ่นครึ่งเนี่ยมันจะเหลือเศษ3ปูมา3 แผ่นแล้วเหลือครึ่งแผ่นแสดงว่าเศษสวยมากครับแล้วเราก็จะมาปูตรงนี้เราจะเอาหน้าเต็มจากตรงนี้ฮะนี่ในขอบที่ผมบอกนะครับร่องจะไม่ตรงกันเราจะเอาเต็มจากฝั่งนู้นไล่ตรงนี้แล้วก็จากนี้ไปนู้นนะครับหลักการของเราเป็นอย่างนั้นเมตร 95ถึงผนังนี้นะฮะเราจะดูว่าตกเศษตรงนี้เล็กไหม 1.95 ฟุกอีกแล้วก็คือกับ 0.25 แผ่น 0.25 แผ่นนะคูณ60 เซนเหลือเศษ15 เซนโอเคเหลือเศษ15 เซนไม่น่าเกลียดนะครับถือว่าไม่น่าเกลียดถือว่าดีเลยปูมาเรื่อยๆจนมาถึงนี่เดี๋ยวเราคำนวณจากนี่ถึงนี่เท่าไหร่นะครับวัดจากหน้าซื้อไว้ฮะพวกวัดเลเซอร์เนี่ยจะเร็วมากนะครับตัวนี้ได้8 เมตร 10 เซน 8.1 หาร 0.1ได้13 แผ่นครึ่งพอดีเลย13 แผ่นกับอีกครึ่งแผ่นก็คือ30 เซนจบอย่างเงี้ยหลักการมันมีแค่นี้หลักการมันมีแบบนี้แหละขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับสงสัยอะไรโทรมานะครับ 0628979549 นะครับเรื่องก่อสร้างบอกกันครับบอกกันแนะนำกันได้ครับนะครับทุกคนก็อยากสร้างบ้านที่ดีนะครับบางทีก็
ใครจะโดนอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ แต่สำหรับเราบอกหมดได้บอกได้นะครับ บอกกันได้คุยกันได้ครับ แนะนำวิธีการสร้างบ้านอะไรเงี้ยครับผมบอกได้นะครับโทรมาใครอ่านอะไรก็โทรมาทั่วประเทศโทรมาได้เลยนะครับผมไม่จำกัดแค่ว่าผมบอกผมอยู่ชลบุรีนะอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีผมชื่อเบียร์กันเองนะครับจะมาบอกวิธีเกี่ยวกับการก่อสร้างที่ผมทำนะครับเทคนิคที่ผมใช้ในการก่อสร้างตัวผมเองผมเป็นวิศวกรโยธานะครับถึงภาพลักษณ์ผมจะเป็นแบบนี้แต่ผมก็ทำงานก่อสร้างกว่า10 ปีแล้วผมทำงานก่อสร้างมากว่า10 ปีทั้งเป็นคอนซัลท์ทั้งเป็นผู้รับเหมานะครับเคยทำมาหมดแล้วนะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็มาทำรับเหมาของตัวเองได้มาเปิดบริษัทได้ประมาณ5 ปี 6 ปีแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยติดตามชมทาง YouTube แล้วผมจะทำคลิปดีๆมีสาระเข้ามาเรื่อยๆนะครับฝากไว้ด้วยครับเบียร์กันเองครับขอบคุณครับ